อืมอืมใจไม่ไหลว่าไงว่าไงสวัสดีนี่เฟดดี้นายเห็นยามบ้างไหมอ่ะโอ้ฉันไม่เห็นเขาหรอกเขาก็คงเดินไปมาเอางั้นเหรอทำไมนายถึงมานั่งที่โต๊ะยามเนี่ยวันนั้นนายเป็นยามนะไม่ใช่ฉันเฟดดี้ไงจำได้ไหมเฟดดี้ฉันคือเฟดดี้ฮะโอ้ไม่นายทำอะไรกับตาของฉันเนี่ยว่าไงนี่นั่นเขาคือยามไม่ใช่เฟดดี้เออเขาคือยามไม่ใช่เฟดดี้เขาเลยโน่นนายดูหน้าเขาดีๆสิเอาเนี่ยทำอะไรตาของฉันเนี่ยเจ็บนะเนี่ยใช่ตายอยู่แล้วเอาเหรอฉันว่านายเพี้ยนไม่เฮ้ยหยุดก่อนฉันว่านายเพี้ยนแล้วเพี้ยนอะไรเหรอฉันไม่ได้เพี้ยนหยุดพูดจาอย่างนั้นสักทีเขาคือยามไม่ใช่เฟดดี้นี่นายคิดว่าเขาเป็นเฟดดี้หรือเปล่าฉันไม่สนว่าเขาเป็นเฟดดี้แต่ฉันจะฆ่าเขาเออนี่ยอมรับมันจริงไอ้อย่างเลยนายเป็นนี่ใจเย็นๆนี่ฉันจะบ้ากับนายจริงๆเลยเฟดดี้ฉันเหนื่อยฉันบอกแล้วว่าอย่างเอาว่าไงนี่เห็นไหมเฟดดี้เขาอย่างเงี้ยแล้วก็มีเฟสติส2 ตัวนะฉันคิดว่าคงไม่ใช่เฟดดี้2 ตัวหรอกฮะเขาคือยามเขาน่าจะเป็นก็นายไงเฟดดี้ฉันไปก่อนนะอ้าวแล้วนายจะไปไหนฉันจะไปขี้เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ฉันบอกกี่ครั้งแล้วเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยอ๋อนี่มันเวลาเท่าไหร่แล้ว59เนี่ย59นี่มันคือยามหยุดออกไปนะหยุดออกไปฉันเฟดดี้ไงเฟดดี้